รกเอ๋ยเคยได้ยินเรื่องรกแมวไหมล่ะเสียงแมวร้องครางเบาๆในคืนที่เงียบสงัดใต้ถุนบ้านเรือนไทยสมัยก่อนมันไม่ใช่แค่การให้กำเนิดชีวิตใหม่นะแต่มันคือนาทีทองที่เจ้าของบ้านต้องลุ้นกันจนตัวโกงเพราะโดยสัญชาตญาณของแมวเนี่ยพอมันคลอดลูกเสร็จมันจะกินรกของตัวเองทันทีเพื่อทำลายร่องรอยไม่ให้ศัตรูตามกลิ่นมาเจอแต่นานๆครั้งจะมีแมวใจดีที่เขาอยากจะให้โชคเจ้าของเขาจะคาบรกเปียกๆนั้นมาวางไว้ให้ที่ปลายเท้าหรือทิ้งไว้บนที่นอนให้เห็นเด่นชัดนี่แหละคือของขวัญจากสวรรค์ที่หาได้ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกรกแมวในทางความเชื่อโบราณเขาถือว่าเป็นเครื่องรางชั้นยอดที่เด่นเรื่องเมตตามหานิยมและเรียกทรัพย์แบบไม่คาดฝันลูกลองนึกภาพตามยายนะแมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระแต่ถ้าเขาเลือกจะอยู่ที่ไหนที่นั่นต้องอบอุ่นและปลอดภัยรกแมวก็เหมือนกับสายใยความผูกพันที่หล่อเลี้ยงชีวิตการที่มันถูกทิ้งไว้ให้มนุษย์จึงมีความหมายลึกซึ้งว่าข้าจะเอาความมั่งคั่งมาให้เจ้าแต่ความน่าตกใจมันไม่ได้อยู่ที่การได้มาหรอกลูกมันอยู่ที่ว่าเมื่อลูกมีมันไว้ครอบครองแล้วสิ่งที่มันจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตลูกต่างหากที่อาจจะทำให้ลูกต้องขนลุกจนแทบหยุดหายใจสมัยยายยังเป็นสาวรุ่นทวดของลูกเคยเล่าว่ามีอาแปะคนหนึ่งเปิดร้านโชว์หวยซบเซาจนแทบจะปิดตัววันดีคืนดีแมวสามสีที่เขาชอบให้อาหารเหลือทิ้งดันคาบรกลูกแมวมาวางไว้บนตราชั่งแกเห็นแล้วก็นึกเอะใจแทนที่จะทิ้งแกกลับเอาไปตากแห้งแล้วพกติดตัวเชื่อไหมว่านับตั้งแต่วันนั้นร้านที่เคยเงียบเหงาเหมือนป่าช้ากลับมีคนต่อแถวซื้อของยาวไปถึงท้ายซอยเงินทองไหลมาเทมาจนแกนับไม่ทันแต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ว่ามันดึงดูดแค่เงินทองจริงๆหรือเปล่าเพราะในโลกของอาถรรพ์และพลังงานสิ่งที่สว่างไสวเกินไปมักจะดึงดูดสิ่งที่อยู่ในเงามืดให้หันมามองด้วยความอิจฉาเสมอความอัศจรรย์ของรกแมวมันซับซ้อนกว่าที่ตาเห็นนะลูกมันไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อแห้งๆแต่มันคือเสาอากาศรับสัญญาณโชคลาภที่ทำงานตลอดเวลาแต่ลูกรู้ไหมว่าความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนที่ได้ครอบครองรกแมวคืออะไรคือการที่ไม่รู้ว่าของสิ่งนี้มีชีวิตในทางจิตวิญญาณถ้าลูกดูแลไม่ดีหรือไม่เข้าใจกุศโลบายที่บรรพบุรุษซ่อนไว้รกแมวที่เคยให้คุณอาจจะกลายเป็นภาระที่ดึงดวงชะตาให้ดิ่งลงเหวได้เช่นกันยายเห็นมานักต่อนักแล้วพวกที่ได้มาด้วยความโลภเดินไปหาซื้อตามตลาดมืดที่เขาทำปลอมขึ้นมาหรือไปขโมยมาจากแม่แมวที่มันไม่ได้เต็มใจให้คนพวกนี้มักจะเจอดีเข้าให้จนต้องหามส่งโรงพยาบาลกันเป็นแถวเรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่าความเมตตาคือกุญแจดอกแรกถ้าลูกไม่มีใจที่รักสัตว์จริงๆพลังของรกแมวก็เป็นแค่เศษเนื้อชิ้นหนึ่งแต่ถ้าลูกคือคนที่ถูกเลือกความมหัศจรรย์จะเริ่มปรากฏขึ้นทีละนิดเริ่มจากเสียงเรียกในความฝันหรือกลิ่นหอมประหลาดที่อบอวลไปทั่วบ้านในคืนวันพระและที่สำคัญที่สุดสิ่งที่รกแมวดึงดูดเข้ามาเป็นอย่างแรกไม่ใช่ตัวเลขบนสลากกินแบ่งหรอกนะแต่มันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตลูกไปตลอดกาลแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นลูกต้องรู้ก่อนว่าขั้นตอนการรักษาและการปลุกพลังของมันให้ตื่นขึ้นมานั้นต้องทำอย่างไรเพราะถ้าทำผิดขั้นตอนแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่ดึงดูดมาอาจไม่ใช่โชคลาภแต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามกลิ่นคาวเลือดมานั่นเองพิธีกรรมตากแห้งและรหัสลับของการเก็บรักษาหลังจากที่เราได้รกแมวมาด้วยความเสน่หาของแม่แมวแล้วขั้นตอนต่อมานี่แหละที่คนรุ่นใหม่มักจะทำเสียของเพราะความไม่รู้รกแมวที่ยังเปียกอยู่เนี่ยถ้าลูกทิ้งไว้เฉยๆมันก็เน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นไปทั้งบ้านแบบนั้นนอกจากจะไม่ได้โชคแล้วยังจะเรียกแมลงวันมาสร้างเชื้อโรคให้ลูกอีกคนโบราณท่านถึงมีกุศโลบายที่แยบคายในการเปลี่ยนของข่าวให้กลายเป็นของขลังซึ่งมันสะท้อนถึงความอดทนและการใส่ใจรายละเอียดอย่างที่สุดลูกต้องนำรกนั้นมาล้างด้วยน้ำสะอาดเบาๆมือนะลูกอย่าไปรุนแรงกับเขาเหมือนเรากำลังล้างอัญมณีล้ำค่า
จากนั้นต้องเอามาซับให้แห้งแล้วคลุกด้วยผงขมิ้นชันลูกรู้ไหมว่าทำไมต้องขมิ้นชันไม่ใช่แค่เรื่องกันเน่ากันบูดอย่างเดียวหรอกนะแต่ขมิ้นชันคือสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์สีเหลืองทองของมันคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและพลังแห่งพระอาทิตย์เมื่อผงขมิ้นเคลือบลงบนรกแมวมันคือการประกาศเจตจำนงว่าเรากำลังจะเปลี่ยนพลังงานจากโลกของสัตว์ให้กลายเป็นพลังงานมงคลที่สถิตอยู่ในบ้านเรือนการตากรกแมวก็ใช่ว่าจะวางทิ้งไว้ตรงไหนก็ได้นะลูกต้องเป็นที่ที่มีลมโกรกและแสงแดดส่องถึงแต่ห้ามให้แมลงวันมาตอมเด็ดขาดคนสมัยก่อนเขาจะใส่พานรองด้วยผ้าขาวบางแล้วเอาไว้บนหิ้งพระหรือที่สูงในจุดที่แมวตัวอื่นเข้าไม่ถึงเพราะถ้าแมวตัวอื่นมาคาบไปกินอีกแล้วก็ถือว่าวาสนาเราหมดกันเพียงเท่านี้ช่วงเวลาที่รอให้รกแมวแห้งสนิทเนี่ยแหละคือช่วงที่จิตของผู้ครอบครองจะถูกทดสอบลูกจะมีความรู้สึกกระวนกระวายอยากให้มันแห้งเร็วๆอยากจะเอามาใช้ขอพรใจจะขาดยายจะบอกให้นะว่าความนิ่งคือพลังถ้าลูกทนรอไม่ได้ลูกก็ไม่มีบารมีพอจะคุมโชคลาภก้อนใหญ่ที่จะตามมาพอรกแมวแห้งจนมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสีทองเหลืองอารามจากขมิ้นแล้วตอนนี้แหละที่ความลึกลับจะเริ่มทำงานลูกจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในบ้านเช่นบรรยากาศที่เคยตึงเครียดกลับร่มเย็นขึ้นหรือคนในบ้านที่เคยทะเลาะกันก็หันมาคุยกันด้วยรอยยิ้มนั่นเป็นเพราะรกแมวมีพลังของความรักระหว่างแม่กับลูกแฝงอยู่มันคือเมตตามหานิยมที่บริสุทธิ์ที่สุดสิ่งนี้เองที่เริ่มดึงดูดพลังงานบวกเข้ามาสะสมในบ้านของลูกเหมือนการเตรียมดินให้พร้อมก่อนจะปลูกต้นไม้เงินต้นไม้ทองแต่ลูกเอ๋ยอย่าเพิ่งดีใจไปนะเพราะเมื่อรกแมวแห้งสนิทแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการตั้งชื่อและให้สัจจะคนโบราณเขาถือว่าของขลังที่มีที่มาจากสิ่งมีชีวิตจะต้องมีวิญญาณคุ้มครองการตั้งชื่อคือการให้ตัวตนแก่เขาและการให้สัจจะคือการทำสัญญาว่าถ้ามีโชคลาภมาถึงตัวแล้วลูกจะแบ่งปันไปทำบุญหรือดูแลแมวจรจัดตัวอื่นๆต่อไปถ้าลูกรักษาคำพูดไม่ได้รกแมวจะกลายเป็นเพียงแผ่นหนังแห้งๆที่ไร้ค่าและความโชคดีที่เคยไหลเข้ามาจะหยุดชะงักทันทีเหมือนเขื่อนแตกสิ่งที่น่าทึ่งและแทบช็อกที่ยายอยากจะบอกก็คือเมื่อรกแมวถูกเก็บรักษาอย่างถูกวิธีและถูกปลุกด้วยจิตที่เมตตามันจะเริ่มโตขึ้นได้เองลูกฟังไม่ผิดหรอกรกแมวที่แห้งสนิทบางครั้งจะมีปุยขาวๆงอกออกมาคล้ายสำลีหรือมีขนาดขยายใหญ่ขึ้นอย่างน่าประหลาดคนรุ่นยายเรียกสิ่งนี้ว่ารกแมวออกดอกซึ่งเป็นสัญญาณสูงสุดว่าลูกกำลังจะได้ลาภลอยก้อนใหญ่ในไม่ช้าแต่มันก็มาพร้อมกับบททดสอบใหม่เพราะเมื่อความเฮงเริ่มปรากฏชัดเจนจนเพื่อนบ้านสังเกตเห็นสิ่งที่รกแมวจะดึงดูดเข้ามาเป็นลำดับถัดไปไม่ใช่แค่คนที่จะมาขอแบ่งโชคหรอกนะแต่มันคือกระแสของลมเพลมพัดและการลองดีจากผู้ที่มองไม่เห็นลูกอยากรู้ไหมว่าเมื่อรกแมวเริ่มแสดงฤทธิ์แรงขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นดึงดูดวิญญาณโชคลาภมาเฝ้าถึงหน้าประตูบ้านมันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาพอลูกทำพิธีตากแห้งและตั้งชื่อให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่ลูกต้องเตรียมใจรับมือคือการเปลี่ยนแปลงของกระแสพลังงานในบ้านนะลูกรกแมวที่ปลุกเสกด้วยความเมตตามันจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณโชคลาภหรือพวกเทพารักษ์สายเมตตาให้เข้ามาแวะเวียนที่บ้านลูกอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนเดินผ่านหางตาหรือได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งเล่นอยู่บนเพดานไม้ในยามค่ำคืนอย่าตกใจไปนะนั่นแหละคือสัญญาณว่าของดีเริ่มทำงานแล้วแต่ที่ยายบอกว่าน่าตกใจจนแทบช็อกจริงๆคือสิ่งที่ปรากฏบนผิวของรกแมวที่แห้งสนิทนั่นแหละลูกถ้าลูกสังเกตดีๆในวันโกนหรือวันพระรกแมวที่เคยดูเรียบๆมันจะเริ่มเปลี่ยนรูปทรงบางทีขดตัวเป็นตัวเลขบางทีมีเส้นเลือดฝอยนูนขึ้นมาคล้ายอักขระโบราณคนสมัยยายเขาไม่ได้เอาไปตีเลขมั่วซั่วเหมือนสมัยนี้นะเขาต้องทำสมาธิแล้วเพ่งดูด้วยใจที่นิ่งสงบเพราะรกแมวมันดึงดูดรหัสลับเห็นจักรวาลมาปรากฏให้เห็นเฉพาะคนที่ดวงกำลังจะเปิดเท่านั้นมีเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่ยายจำได้แม่นยายทองข้างบ้านยายสมัยก่อนแก่ยากจนข้นแค้นจนต้องขอข้าววัดกินแต่วันหนึ่งแมวที่วัดดันไปคลอดรกทิ้งไว้บนตักแกพอดียายทองเอามาบูชาอย่างดีตามที่ยายสอนพอผ่านไปได้7 วันแกเอาแว่นขยายมาส่องดูรกแมวแกแทบช็อกเพราะเห็นเป็นรอยไหม้จางๆเป็นตัวเลข3 ตัวเรียงกันสวยงามแกเอาเงินก้อนสุดท้ายไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัลใหญ่จนชีวิตเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือทันที
แต่นั่นแหละลูกเอ๋ยโชคลาภที่มาเร็วแรงแบบนี้มันมักจะมาพร้อมกับบททดสอบจิตใจเสมอเพราะเมื่อรกแมวดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาแล้วสิ่งที่มันจะดึงดูดตามมาคือสายตาของคนริษยาพลังของรกแมวมันแรงจนคนที่มีวิชาอาคมหรือคนที่มีจิตอกุศลจะสัมผัสได้เขาจะพยายามเข้ามาแย่งชิงหรือทำของใส่เพื่อดึงโชคลาภนั้นไปเป็นของตัวเองลูกต้องรู้วิธีการพรางตาและการป้องกันไม่ให้พลังงานรั่วไหลออกไปสู่ภายนอกเพราะถ้าโชคลาภหลุดลอยไปพร้อมกับรกแมวที่ถูกขโมยดวงของลูกจะตกฮวบชนิดที่ว่าตั้งตัวไม่ติดเลยทีเดียวสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือรกแมวไม่ได้ดึงดูดแค่เงินทองนะลูกแต่มันดึงดูดบริวารที่ซื่อสัตย์เข้ามาด้วยถ้าลูกทำธุรกิจลูกจะเจอแต่ลูกน้องที่ดีลูกค้าที่น่ารักนี่คือพลังเมตตามหานิยมที่อย่างรากลึกลงไปในจิตใจคนรอบข้างแต่ลูกต้องระวังเพราะถ้าลูกเริ่มมีความโลภเข้ามาเกาะกินใจเมื่อไหร่รกแมวที่เคยเป็นสีทองนวลจะเริ่มกลายเป็นสีดำคล้ำนั่นคือคำเตือนว่าพลังงานลบกำลังจะเข้าครอบงำและสิ่งที่ดึงดูดเข้ามาอาจจะไม่ใช่เงินทองอีกต่อไปแต่เป็นเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์ที่ลูกคาดไม่ถึงเลยล่ะอาถรรพ์ลมเพลพัดและวิธีสะกดพลังงานเงามืดพอเราพูดถึงเรื่องสีของรกแมวที่เปลี่ยนไปลูกเริ่มสงสัยใช่ไหมว่าทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนั้นยายจะบอกให้ว่ารกแมวเนี่ยมันไวต่ออารมณ์ของเจ้าของมากนะลูกถ้าลูกมีความสุขใจบุญสุนทานพลังดึงดูดมันจะสว่างไสวเหมือนดวงอาทิตย์แต่เมื่อใดที่ลูกผิดสัจจะหรือเริ่มเอาโชคลาภที่ได้มาไปใช้ในทางที่ผิดเช่นเล่นการพนันจนหน้ามืดตามัวหรือเอาเงินไปเบียดเบียนคนอื่นรกแมวจะเริ่มดึงดูดลมเพลพัดเข้ามาหาตัวลูกทันทีลมเพลพัดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่คุณใส่นะลูกแต่มันคือพลังงานขยะที่ลอยอยู่ในอากาศความโชคลาภของคนอื่นหรือแม้แต่สัมภเวสีที่หิวโหยจะพากันมาเกาะแกะบ้านของลูกเพราะเขาเห็นว่าบ้านนี้มีขุมพลังแต่เป็นพลังที่ขาดการป้องกันรกแมวที่เคยให้คุณจะกลายเป็นเหมือนหลุมดำที่ดูดเอาแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาลูกจะเริ่มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุหรือเข้าของในบ้านพังเสียหายติดกันนี่แหละคือความน่าช็อกที่คนได้รกแมวไปมักจะไม่รู้เพราะมัวแต่ดีใจกับโชคลาภในช่วงแรกจนลืมดูแลฐานจิตใจของตัวเองวิธีแก้ที่คนโบราณเขาใช้กันคือการสะกดพลังด้วยน้ำมนต์กลางแจ้งและการกรวดน้ำให้แม่แมวเจ้าของรกอยู่เสมอลูกต้องจำไว้นะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเขาเราแค่ขอยืมบารมีเข้ามาใช้การแสดงความกตัญญูต่อสัตว์โลกคือเกราะคุ้มกันชั้นดีจะทำให้รกแมวดึงดูดเฉพาะสิ่งที่ดีงามเข้ามายายเคยเห็นบางคนถึงขั้นต้องสร้างเรือนเล็กๆให้รกแมวอยู่แยกต่างหากเพราะพลังของมันแรงจนทำให้นอนไม่หลับร่างกายมันตื่นตัวตลอดเวลาเหมือนมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านผิวใกล้ความลับอีกอย่างที่ยายอยากจะแชร์ให้ฟังคือรกแมวมีพลังดึงดูดคู่แท้หรือคนที่จะมาเกื้อกูลกันในทางกุศลด้วยนะหลายคนโสดมานานพอได้บูชารกแมวอย่างถูกวิธีกลับเจอเนื้อคู่ในที่ที่ไม่คาดคิดเช่นในวัดหรือในงานบุญนั่นเป็นเพราะรกแมวมันดึงดูดพลังงานที่เสมอกันเข้ามาหาลูกแต่ความรักที่มาจากรกแมวนั้นต้องระวังเพราะถ้าเป็นความรักที่เกิดจากตัณหามันจะกลายเป็นความหลุ่มหลงจนถอนตัวไม่ขึ้นและนั่นจะนำไปสู่ความหายนะในที่สุดแต่ลูกรู้ไหมว่าสิ่งที่น่าช็อกที่สุดของการครอบครองรกแมวไม่ใช่เรื่องผีสางหรือเลขเด็ดหรอกแต่มันคือการที่รกแมวสามารถสื่อสารกับเจ้าของได้ผ่านทางความฝันอย่างชัดเจนเหมือนดูภาพยนตร์บางคนเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นสัปดาห์บางคนเห็นภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดกับครอบครัวจนสามารถหาทางป้องกันได้ทันท่วงทีพลังการอย่างรู้เหล่านี้แหละคือสิ่งที่ทำให้รกแมวเป็นของขลังที่ใครๆก็ทวินหาแต่การจะไปถึงขั้นที่สื่อสารกับเขาได้นั้นลูกต้องผ่านบททดสอบเรื่องความสะอาดทั้งกายและใจเสียก่อนถ้าลูกอยากรู้ว่าความสะอาดที่ว่านี้หมายถึงอะไรและทำไมกลิ่นของบ้านถึงมีผลต่อพลังดึงดูดของรกแมวอย่างมหาศาลเดี๋ยวตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องนี้ให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยลูกเอ๋ยกลิ่นอายมงคลและรหัสลับแห่งความสะอาดที่ดึงดูดเทวดาลูกรู้ไหมว่าทำไมคนโบราณเขาถึงต้องปัดกวาดเช็ดถูเรือนให้สะอาดเอี่ยมอ่องอยู่เสมอโดยเฉพาะเวลาที่มีของดีอย่างรกแมวอยู่ในบ้านยายจะบอกให้ว่าพลังงานของรกแมวมันเหมือนกับดอกไม้ทิพย์ที่ดึงดูดผึ้งและพมรมาตอมพลังงานบวกจากเทวดาหรือวิญญาณโชคลาภเขาชอบความหอมสะอาดถ้าบ้านลูกเต็มไปด้วยฝุ่นละอองกลิ่นอับหรือเศษขยะเน่าเสียพลังของรกแมวจะถูกผนึกไว้ด้วยความสกปรกเหล่านั้นทันทีความน่าช็อกที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือรกแมวสามารถเปลี่ยนกลิ่นได้เองตามสภาพใจและสภาพบ้านของเจ้าของนะลูกถ้าวันไหนลูกจิตใจขุ่นมัวหรือบ้านสกปรกรกแมวจะเริ่มมีกลิ่นคาวคลุ้งออกมาเหมือนเนื้อเน่าทั้งที่มันแห้งสนิทแล้วนั่นคือคำเตือนว่าพลังงานลบกำลังล้นบ้านลูกต้องรีบจัดการทำความสะอาดด่วนกลิ่นคาวนั่นแหละที่จะดึงดูดพวกเปรตหรือสัมภเวสีชั้นต่ำให้เข้ามาอาศัยร่วมชายคาเพ
ราะพวกนี้เขาชอบของขาวของเน่าพอเขาเข้ามาได้เขาก็จะมาสูบกินโชคลาภของลูกไปจนหมดสิ้นยายเคยเห็นบ้านหนึ่งนะลูกได้รกแมวมาแท้ๆแต่เจ้าของขี้เกียจปล่อยให้บ้านรกเหมือนรังหนูฝุ่นหนาเตอะบนหิ้งบูชาปรากฏว่าแทนที่จะได้โชคกลับกลายเป็นว่าคนในบ้านเจ็บป่วยออดๆแอดๆหาสาเหตุไม่ได้แถมเงินทองที่เคยได้มาก็รั่วไหลออกไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องยายเลยบอกให้เขาลองขัดบ้านให้สะอาดเปิดหน้าต่างระบายอากาศปรุงน้ำหอมจากดอกไม้สดมาประพรมเชื่อไหมว่าพออากาศในบ้านถ่ายเทกลิ่นคาวจากรกแมวหายวับไปกลายเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนแป้งร่ำแทนแล้วโชคลาภก็กลับมาหาเขาในทันทีกฎเหล็กที่ยายอยากจะสอนคือที่อยู่ของรกแมวต้องสะอาดกว่าที่อยู่ของคนลูกต้องเช็ดพานบูชาทุกวันพระอย่าให้มีฝุ่นแม้แต่ปลายเล็บความสะอาดนี่แหละคือกุศโลบายที่บรรพบุรุษใช้ฝึกนิสัยลูกหลานเพราะคนที่จะรวยได้และรักษาความรวยไว้ได้ต้องเป็นคนที่มีระเบียบวินัยและใส่ใจรายละเอียดเมื่อบ้านสะอาดใจก็สงบเมื่อใจสงบพลังดึงดูดของรกแมวก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดแต่ลูกเอ๋ยความสะอาดภายนอกมันแค่ครึ่งเดียวความสะอาดภายในใจนี่สิสำคัญยิ่งกว่าเพราะรกแมวมันดึงดูดกระแสจิตของเจ้าของมาขยายผลถ้าลูกใจสะอาดแต่บ้านรกพลังยังพอเดินได้แต่ถ้าบ้านสะอาดแต่ใจสกปรกเต็มไปด้วยความโลภและความริษยารกแมวจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดศัตรูในคราบมิตรเข้ามาหาลูกทันทีคนพวกนี้จะเข้ามาปอกลอกมาทำให้ลูกเสียชื่อเสียงนี่คือความน่ากลัวที่แทบช็อกที่คนบูชาของขลังนักจะเจอคือการดึงดูดคนผิดประเภทเข้ามาในชีวิตลูกอยากรู้ไหมว่าเมื่อเราจัดการเรื่องกลิ่นและฝุ่นละอองในบ้านได้แล้วความเงียบจะกลายเป็นเครื่องมือถัดไปที่รกแมวใช้ดึงดูดสิ่งที่เรียกว่าขุมทรัพย์ที่มองไม่เห็นให้ปรากฏขึ้นมาได้อย่างไรมนต์ขลังแห่งความเงียบและการสื่อสารผ่านยานทัศน์หลังจากที่บ้านสะอาดจนเทวดาอยากจะมาเยือนแล้วสิ่งต่อมาที่ลูกจะสัมผัสได้คือความเงียบที่ทรงพลังลูกเคยรู้สึกไหมว่าบางช่วงเวลาในบ้านมันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นนั่นแหละคือช่วงเวลาที่รกแมวกำลังเปิดประตูมิติเพื่อดึงดูดโชคลาภก้อนใหญ่มาให้ลูกความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่มันคือการปรับจูนคลื่นความถี่ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณในสมัยก่อนยายจะสอนให้ลูกหลานนั่งสมาธิหน้าหิ้งบูชารกแมวในยามดึกสงัดช่วงที่ไร้เสียงรบกวนจากภายนอกรกแมวที่บรรจุพลังเมตตาไว้เต็มเปี่ยมจะเริ่มส่งคลื่นสั่นสะเทือนออกมาถ้าลูกจิตนิ่งพอลูกจะเริ่มเห็นนิมิตเป็นภาพของสถานที่บางแห่งหรือบุคคลบางคนที่จะนำโชคมาให้บางคนถึงขั้นได้ยินเสียงกระซิบเบาๆบอกทิศทางของการทำมาค้าขายนี่คือการดึงดูดปัญญาซึ่งเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐยิ่งกว่าเงินทองเสียอีกความน่าช็อกที่เกิดขึ้นบ่อยๆคือในความเงียบนั้นรกแมวมักจะดึงดูดสัตว์อื่นให้เข้ามาหาแบบผิดธรรมชาติเช่นมีนกแปลกๆมาเกาะที่หน้าต่างแล้วร้องเพลงไพเราะหรือมีเต่าคลานเข้าบ้านในคืนที่ลูกอธิษฐานจิตสัตว์เหล่านี้คือผู้นำสารที่รกแมวเรียกมาเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ลูกขอนั้นกำลังจะสำเร็จแต่ถ้าในความเงียบนั้นลูกรู้สึกขนลุกสู้ด้วยความกลัวหรือได้ยินเสียงขู่คำรามนั่นแปลว่าพลังงานในตัวลูกกำลังต่อต้านกับของขลังเพราะลูกอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าของดำหรือความอาฆาตแค้นฝังอยู่ในใจยายมีเรื่องเล่าของลุงคนหนึ่งแกเป็นคนใจร้อนชอบด่าทอคนอื่นพอแกได้รกแมวมาบูชาแกก็พยายามจะนิ่งสงบเพื่อขอเลขเด็ดแต่ในความเงียบนั้นแกกลับเห็นภาพแมวดำขนาดใหญ่แยกเขี้ยวใส่แกทุกคืนจนแกนอนไม่ได้เกือบเป็นบ้าสุดท้ายแกต้องเอาไปคืนที่วัดและขอขมาแมวถึงหายนี่แหละลูกพลังของรกแมวมันสะท้อนความจริงในใจเราออกมาเหมือนกระจกเงาถ้าลูกไม่รู้จักฝึกใจให้เย็นลงความเงียบที่ควรจะให้โชคจะกลายเป็นโครงขังที่ทรมานลูกที่สุดการดึงดูดในขั้นนี้มันสูงขึ้นไปอีกระดับนะลูกมันคือการดึงดูดวาสนาเก่าให้กลับมาเกื้อกูลในปัจจุบันชาติหลายคนที่บุญเก่าเยอะแต่มีวิบากกรรมบังอยู่รกแมวจะทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดทิพย์ที่ช่วยปัดเป่าอุปสรรคในความเงียบเพื่อให้ทางสะดวกแต่ลูกต้องมันทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรคู่ไปกับการบูชาด้วยนะอย่าหวังแต่จะเอาโชคอย่างเดียวเพราะถ้านี่กรรมยังไม่หมดต่อให้มีรกแมว100 ชิ้นมันก็นำโชคมาให้ลูกไม่ได้เต็มที่สำคัญที่สุดในช่วงความเงียบนี้รกแมวจะดึงดูดการตัดสินใจที่ถูกต้องมาให้ลูก
ลูกจะรู้เองว่าควรลงทุนตอนไหนควรเชื่อใจใครหรือควรเดินเลี่ยงออกจากสถานการณ์ไหนที่กำลังจะมีอันตรายพลังนี้มันล้ำค่ามากนะลูกมันคือการมีที่ปรึกษาส่วนตัวที่มาจากโลกวิญญาณแต่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อลูกรักษาสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมทั้งความสะอาดของบ้านและความสงบของใจแต่ลูกรู้ไหมยังมีสิ่งที่น่าช็อกยิ่งกว่าการเห็นนิมิตหรือได้ยินเสียงกระซิบอีกนะนั่นคือการที่รกแมวสามารถเรียกพวกได้ถ้าลูกดูแลเขาดีๆเขาจะดึงดูดสัตว์นำโชคตัวจริงเข้ามาอยู่ในบ้านของลูกเพื่อคอยคุ้มครองและเป็นตัวแทนของเขาในภาคเหนือหนังมังสาเรื่องนี้มันมหัศจรรย์จนหลายคนไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยล่ะอยากรู้ไหมว่าสัตว์ตัวนั้นคืออะไรและเขาจะมาในรูปแบบไหนลูกเอ๋ยความมหัศจรรย์ของรกแมวที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนยายมาคือมันไม่ได้ทำงานอยู่แค่ในแผ่นหนังแห้งๆนั้นหรอกนะแต่มันมีพลังงานแผ่ออกไปเหมือนวงคลื่นในน้ำเมื่อใดที่รกแมวในบ้านของลูกเริ่มมีพลังแก่กล้าจากการที่ลูกดูแลอย่างดีสะอาดทั้งที่อยู่และสะอาดทั้งใจสิ่งที่น่าช็อกจะเกิดขึ้นคือบ้านของลูกจะกลายเป็นสถานีรับสัญญาณของเหล่าแมวที่มีบุญวาสนาลูกจะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีแมวจรจัดหรือแมวที่มีลักษณะดีตามตำราเช่นแมวสุภลักษณ์แมวสีสวาดหรือแมวสามสีเดินเข้ามาในเขตรั้วบ้านของลูกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยคนสมัยนี้อาจจะมองว่าแค่แมวหลงมาแต่ยายจะบอกให้ว่านั่นคือบริวารที่รกแมวดึงดูดมาเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันภัยให้ลูกแมวพวกนี้มักจะมีสัญชาตญาณพิเศษเขาจะมานอนเฝ้าในจุดที่พลังงานในบ้านรั่วไหลหรือมาส่งเสียงเตือนในเวลาที่ลูกกำลังจะตัดสินใจผิดพลาดยายเคยเจอมากับตัวตอนนั้นยายกำลังจะตกลงถ่ายที่ดินให้คนแปลกหน้าปรากฏว่าแมวที่หลงมาอยู่ที่บ้านดันกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะแล้วขวนสัญญาจนขาดวิ่นยายเลยชะงักใจไม่เซ็นสุดท้ายมารู้ที่หลังว่าคนคนนั้นเป็น18มงกุฎนี่แหละลูกพลังดึงดูดที่มาในรูปของสิ่งมีชีวิตที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือแมวที่ถูกดึงดูดมาเนี่ยมักจะนำรกชิ้นใหม่มาให้ลูกเพิ่มด้วยมันเหมือนการต่อยอดบารมีคนโบราณเขาเรียกว่ารกเรียกเงินรกตามเคลื่อนเมื่อลูกมีชิ้นแรกแล้วดูแลดีตัวต่อไปก็จะตามมาเองจนบ้านของลูกกลายเป็นที่สถิตของมงคลแต่ลูกต้องระวังนะการที่แมวเข้ามาเยอะๆหมายถึงภาระและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นถ้าลูกรำคาญแล้วไล่เข้าไปหรือดุด่าทุบตีพลังดึงดูดของรกแมวจะพลิกกลับทันทีจากที่เคยดึงดูดโชคลาภจะกลายเป็นดึงดูดคำสาปแช่งจากเหล่าสัตว์ที่ลูกทำร้ายแทนนอกจากสัตว์สีเท้าแล้วรกแมวยังดึงดูดสิ่งที่เรียกว่ามิตรต่างมิติเข้ามาด้วยลูกอาจจะเริ่มฝันเห็นผู้หญิงแก่ๆหรือเด็กตัวเล็กๆมาวิ่งเล่นในบ้านแล้วยิ้มให้คนพวกนี้ไม่ใช่ผีร้ายนะลูกแต่เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่เขาพึงใจในพลังเมตตาของรกแมวเขาจะคอยมาช่วยดูแลบ้านเรือนให้ลูกในยามที่ลูกไม่อยู่ความอัศจรรย์นี้มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนบางครั้งเพื่อนบ้านจะทักว่าทำไมบ้านลูกดูสว่างจ้าผิดปกติทั้งที่ลูกก็เปิดไฟเท่าเดิมนั่นคือรัศมีแห่งบุญที่รกแมวช่วยดึงดูดมาสะสมไว้ให้ลูกนั่นเองแต่ลูกรู้ไหมว่าสิ่งที่น่าช็อกที่สุดไม่ใช่การที่แมวมาหาแต่เป็นตอนที่แมวเหล่านั้นพูดกับลูกผ่านทางจิตวิญญาณต่างหากฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะแต่มันคือเรื่องจริงที่คนปฏิบัติกรรมฐานร่วมกับการบูชารกแมวเขารู้กันดีและนั่นจะนำไปสู่การถอดรหัสลับของโชคลาภที่ไม่ใช่ตัวเลขในตอนต่อไปกระแสเรียกแห่งพญานาคและการเชื่อมโยงผ่านธาตุน้ำพอยายพูดเรื่องแมวพูดได้ลูกคงคิดว่ายายเลอะเทอะแล้วสิแต่มันไม่ใช่การพูดด้วยเสียงนะลูกแต่มันคือการรู้ใจกันอย่างประหลาดและที่สำคัญกว่านั้นคือเมื่อพลังของรกแมวและบริวารแมวในบ้านประสานกันจนลงตัวมันจะเริ่มดึงดูดพลังงานจากธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องลูกสังเกตไหมว่าทำไมคนที่มีรกแมวมักจะอยากมีอ่างน้ำพุหรืออยากเลี้ยงปลาในบ้านนั่นเป็นเพราะรกแมวมีต้นกำเนิดมาจากน้ำคร่ำซึ่งเป็นธาตุน้ำแห่งชีวิตพลังของมันจะดึงดูดความร่มเย็นและความไหลลื่นของเงินทองผ่านทางน้ำความน่าช็อกที่ยายเคยเห็นมาคือมีบ้านหนึ่งบูชารกแมวได้ไม่นานปรากฏว่ามีงูขนาดใหญ่ลักษณะสวยงามเลื้อยมาเล่นน้ำในอ่างปลาหน้าด้านงูตัวนั้นไม่ทำร้ายใครแถมยังขดตัวเป็นรูปทรงต่างๆให้เจ้าของบ้านดูคนโบราณเขาเชื่อว่านี่คือการมาเยือนของพญานาคหรือเทพสายบาดาลที่ดูแลทรัพย์สินในดินในน้ำพลังเมตตาจากรกแมวมันไปจูนติดกับคลื่นพลังงานของท่านทำให้ท่านอยากมาเกื้อกูลและประทานทรัพย์ก้อนโตให้ลูกเอ๋ยทรัพย์ก้อนโตที่ว่านี้บางครั้งไม่ได้มาจากการซื้อหวยนะ
แต่มันมาจากการที่ลูกขุดเจอหรือมีคนเอามาให้ยายจำได้ว่ามีพี่คนหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาบูชารกแมวแล้วฝันว่ามีแมวมาคาบปลาทองไปวางไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่หลังบ้านพอเขาไปขุดดูตรงนั้นกลับเจออายโบราณใส่ทองคำและเครื่องประดับล้ำค่านี่คือสิ่งที่รกแมวดึงดูดมาให้ลูกได้จริงๆหากวาสนาของลูกถึงพร้อมแต่มันมีข้อแม้ที่รุนแรงมากนะลูกข้อแม้นั้นคือห้ามเก็บไว้คนเดียวทรัพย์ที่ได้มาจากแรงดึงดูดของรกแมวและเทพสายบาดาลลูกต้องนำไปทำสาธารณกุศลอย่างน้อย1 ใน 4 ส่วนถ้าลูกงกเอาไว้หมดทรัพย์นั้นจะกลายเป็นของร้อนที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกกันทันทีรกแมวจะเริ่มหดตัวและกลายเป็นสีดำสนิทซึ่งเป็นสัญญาณว่าพลังงานมงคลได้จากไปแล้วและจะเหลือเพียงอาถรรพ์ที่ดึงดูดความชิบหายเข้ามาแทนที่สิ่งที่ลูกต้องระวังอีกอย่างคือเมื่อพลังดึงดูดของรกแมวข้ามไปถึงระดับธาตุน้ำและเทพชั้นสูงแล้วร่างกายของลูกจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลูกจะรู้สึกไวต่ออุณหภูมิบางครั้งจะร้อนวูบวาบตามตัวเหมือนมีพลังงานวิ่งผ่านนี่คือการปรับธาตุเพื่อให้ลูกรองรับโชคลาภขนาดใหญ่ได้ถ้าลูกไม่เข้าใจแล้วไปกินยามั่วซั่วพลังงานจะติดขัดจนทำให้ป่วยยาวได้เลยยายถึงบอกว่าการบูชาของขลังระดับนี้ต้องมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำหรือต้องมีสติกำกับอยู่ทุกลมหายใจแต่สิ่งที่น่าช็อกยิ่งกว่าพญานาคหรืองูใหญ่คือการที่รกแมวสามารถดึงดูดบุคคลในอดีตชาติให้กลับมาพบกับลูกเพื่อสะสางหนี้กรรมหรือมอบมรดกที่เคยสัญญาไว้ลูกพร้อมจะฟังเรื่องราวของการดึงดูดวิญญาณบรรพบุรุษในตอนหน้าหรือยังล่ะสายใยข้ามภพและการปรากฏตัวของบรรพบุรุษเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเทพสายบาดาลไปแล้วใช่ไหมแต่ความน่าช็อกที่ยิ่งไปกว่านั้นของการบูชารกแมวคือการที่มันทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมวิญญาณดึงดูดเอาดวงจิตของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วให้กลับมาปกปักรักษาลูกหลานในเรือนลูกอาจจะสงสัยว่ารกแมวไปเกี่ยวอะไรกับคนตายยายจะบอกให้ว่ารกคือสัญลักษณ์ของการเกิดและการสืบทอดสายเลือดพลังของมันรุนแรงพอที่จะดึงดูดสายใยความผูกพันที่เคยขาดสะบั้นลงไปแล้วให้ย้อนคืนกลับมาลูกสังเกตไหมว่าหลังจากที่ลูกได้รกแมวมาบูชาบางคืนลูกจะฝันเห็นปู่ย่าตายายที่เสียไปนานแล้วท่านมาหาในสภาพที่ดูผ่องใสมานั่งคุยด้วยเหมือนตอนท่านยังอยู่หรือบางครั้งลูกจะได้กลิ่นหอมของหมากพลูนกลิ่นกับข้าวฝีมือย่าที่คุณเคยอบอวลไปทั้งบ้านนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะลูกแต่มันคือพลังดึงดูดของรกแมวที่ไปกระตุ้นสัญญาเก่าในโลกวิญญาณท่านกลับมาเพราะท่านสัมผัสได้ถึงความกตัญญูและความเมตตาที่ลูกมีต่อสัตว์โลกซึ่งเป็นบุญบริสุทธิ์ที่วิญญาณบรรพบุรุษสามารถเข้ามารับและร่วมอนุโมทนาได้ง่ายที่สุดมีเรื่องหนึ่งที่ยายจำไม่เคยลืมมีลูกหลานแถวบ้านเกือบจะเสียบ้านเสียเมืองเพราะโดนโกงที่ดินมรดกเขามากราบถามยายเลยบอกให้เขาไปตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าขวดโหลที่เก็บรกแมวไว้ขอให้สายใยแห่งตระกูลช่วยชี้ทางสว่างเชื่อไหมลูกคืนนั้นเขาฝันเห็นตาที่เสียไปแล้ว30 ปีมาบอกตำแหน่งของโฉนดใบจริงที่ซ่อนอยู่ใต้รอยแตกของฝ้าเพดานบ้านเก่าพอไปดูตามฝันก็เจอจริงๆนี่แหละคือสิ่งที่รกแมวดึงดูดมาให้มันดึงดูดการช่วยเหลือจากโลกหน้าที่คาดไม่ถึงมาช่วยคลี่คลายปัญหาในโลกปัจจุบันแต่ลูกเอ๋ยการที่ดึงดูดวิญญาณบรรพบุรุษมาได้นั้นลูกต้องเป็นคนที่มีสัจจะและกตัญญูจริงๆนะเพราะถ้าลูกทำตัวเหลวไหลพลังของรกแมวจะดึงดูดวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางที่ดุร้ายมาลงโทษลูกแทนบรรพบุรุษท่านจะคุ้มครองเราได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในศีลในธรรมความน่าช็อกในขั้นนี้คือลูกจะเริ่มรู้สึกว่าลูกไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านอีกต่อไปมีคนคอยประคับประคองเวลาลูกจะล้มมีคนคอยปัดกวาดอุปสรรคให้ก่อนที่ลูกจะเดินไปถึงสิ่งที่ต้องระวังคือความกลัวลูกอย่าได้กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้เพราะเขามาเพื่อเกื้อกูลแต่สิ่งที่ลูกควรกลัวคือการละเลยเมื่อท่านมาโปรดแล้วลูกต้องหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่แมวและบรรพบุรุษควบคู่กันไปพลังดึงดูดนี้จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นที่ว่าลูกสามารถได้ยินคำเตือนล่วงหน้าผ่านทางโสตประสาทในยามตื่นและนั่นจะนำไปสู่ความลับเรื่องการดึงดูดทางรอดจากอุบัติเหตุร้ายแรงที่ยายจะเล่าในตอนต่อไปเกราะกำบังล่องหนและการรอดพ้นจากเหนือมือมัจจุราชพอยายพูดถึงเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษแล้วลูกเริ่มเห็นภาพความเชื่อมโยงหรือยัง
พลังที่รกแมวดึงดูดเข้ามาเป็นลำดับถัดไปหลังจากความร่ำรวยและการช่วยเหลือจากบรรพบุรุษคือขายใยคุ้มครองภัยที่จะทำให้ลูกแคล้วคลาดจากอันตรายทุกประการความน่าช็อกที่หลายคนเจอมากับตัวจนต้องกราบรกแมวเบญจางคไพรต์คือการที่พวกเขารอดตายอย่างปาฏิหาริย์ในวินาทีเฉียดเป็นเฉียดตายลูกลองนึกดูนะมีคนคนหนึ่งบูชารกแมวติดตัวไว้ในกระเป๋าเสื้อวันหนึ่งเขาขับรถไปทำธุระแล้วเกิดอุบัติเหตุรถประสานงาอย่างรุนแรงรถพังยับเยินจนใครเห็นก็ว่าไม่รอดแน่ๆแต่เขากลับเดินออกมาจากซากรถได้โดยมีแม้แต่รอยขีดข่วนเดียวเขาเล่าให้ยายฟังว่าในเสี้ยววินาทีที่รถจะชนเขาเห็นแมวสีขาวนวลตัวใหญ่กระโดดมาบังหน้ากระจกไว้แล้วมีมือที่มองไม่เห็นมากระชากตัวเขาให้หลบไปทางซ้ายนี่แหละคือพลังปกป้องที่รกแมวดึงดูดมาจากพลังงานความรักของแม่แมวที่ต่อลูกซึ่งเป็นสัญชาตญาณการปกป้องที่รุนแรงที่สุดในธรรมชาติพลังนี้มันไม่ได้ทำงานแค่ตอนอุบัติเหตุนะลูกแต่มันดึงดูดคนมาขวางในเวลาที่ลูกจะไปเจอเรื่องร้ายๆเช่นวันหนึ่งลูกตั้งใจจะเดินทางไปทำสัญญาธุรกิจแต่ระหว่างทางกลับมีแมวดำมานอนขวางหน้ารถไม่ยอมถอยหรือจู่ๆลูกก็หาสารพัดของไม่เจอจนออกจากบ้านช้าไป10 นาทีปรากฏว่า10 นาทีนั้นเกิดเหตุการณ์วินาศกรรมหรืออุบัติเหตุบนเส้นทางที่ลูกต้องผ่านพอดีรกแมวจะดึงดูดเหตุบังเอิญมาเพื่อรักษาชีวิตของเจ้าของไว้เสมอยายอยากจะสอนลูกว่าความมหัศจรรย์นี้มันมีที่มาที่ไปรกแมวที่แห้งสนิทมันสะสมพลังงานแห่งการเอาตัวรอดมาตั้งแต่ในครรภ์เมื่อมาอยู่กับลูกมันจะแผ่ซ่านพลังงานนี้ออกมาคลุมตัวลูกไว้เหมือนเสื้อเกราะล่องหนยิ่งลูกรักและเมตตาต่อแมวมากเท่าไหร่เสื้อเกราะนี้ก็จะยิ่งหนาแน่นและทรงพลังมากขึ้นเท่านั้นแต่ลูกต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะว่ากฎแห่งกรรมนั้นใหญ่กว่าสิ่งใดถ้าลูกไปทำชั่วไว้หนักหนาต่อให้มีรกแมวพันชิ้นก็กันมัจจุราชไว้ไม่ได้ความน่าทึ่งอีกอย่างคือพลังดึงดูดของรกแมวในครั้งนี้จะทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ภัยตัวเองใครที่คิดร้ายกับลูกใครที่พยายามจะแทงข้างหลังหรือสาดโคลนใส่ลูกเขาจะเจอกับอุปสรรคที่ทำให้เขาทำร้ายลูกไม่สำเร็จบางคนถึงขั้นเห็นภาพหลอนว่ามีเสือมาเฝ้าบ้านลูกจนไม่กล้าย่างกรายเข้ามาใกล้นี่คือการดึงดูดความยำเกรงจากผู้ที่คิดอกุศลซึ่งจะช่วยให้ชีวิตของลูกราบรื่นและสงบสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ลูกเอ๋ยความลึกลับของรกแมวยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะเมื่อลูกรอดพ้นจากภัยทางโลกแล้วสิ่งที่มันจะดึงดูดเข้ามาเป็นลำดับถัดไปคือสิ่งที่คนทั่วไปเรียกว่าตาทิพย์หรือการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นลูกจะเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานของสถานที่พลังงานของคนเพียงแค่เดินผ่านหน้ากันและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้วิเศษในคราบคนธรรมดาที่ต้องแลกมาด้วยการถือศีลที่เคร่งครัดขึ้นดวงตาที่3และรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดพอเราผ่านการคุ้มครองภัยจากมัจจุราชมาได้แล้วเนี่ยพลังของรกแมวที่ลูกบูชาจะเริ่มขยับเข้าสู่ระดับที่เรียกว่าการเปิดทวารทั้ง6ความน่าช็อกที่ลูกจะเจอคือลูกจะเริ่มเห็นหรือสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ใช่ว่าลูกจะเป็นคนเห็นผีแบบน่ากลัวนะแต่มันคือการมองเห็นกระแสพลังงานลูกจะเริ่มสังเกตเห็นว่าบางคนเดินมาหาลูกแล้วมีเงาสีหม่นๆรอบตัวนั่นคือสัญญาณเตือนว่าคนนี้กำลังนำความเดือดร้อนมาให้หรือบางคนเดินมาแล้วมีรัศมีสว่างวาบนั่นคือคนที่จะนำโชคลาภมามอบให้ลูกพลังดึงดูดของรกแมวมันไปทำหน้าที่เหมือนเลนส์ขยายจิตให้ลูกเห็นความจริงใต้หน้ากากของมนุษย์ยายเคยเห็นเจ้าของร้านทองคนหนึ่งที่บูชารกแมวอย่างถูกวิธีแกเล่าให้ยายฟังว่าเวลาที่มีคนเอาทองปลอมมาขายหรือมีโจรแฝงตัวมาเป็นลูกค้าแกจะรู้สึกคันยิบๆที่กลางหน้าผากแล้วในหัวจะปรากฏภาพแมวขู่ฟ้อขึ้นมาทันทีนี่คือการดึงดูดญาณอย่างรู้ที่รกแมวประทานให้เพื่อป้องกันทรัพย์สินของลูกไม่ให้รั่วไหลคนที่บูชาถึงขั้นนี้จะทำมาค้าขายคล่องมากเพราะเขารู้จักจังหวะรู้จักคนและรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของโลกสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือลูกจะเริ่มอ่านใจสัตว์เลี้ยงในบ้านได้ด้วยลูกจะรู้เลยว่าเจ้าเหมียวที่นอนอยู่บนตักเขากำลังต้องการอะไรหรือเขากำลังพยายามเตือนอะไรลูกพลังนี้มันคือความเมตตาที่สื่อสารถึงกันได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดรกแมวดึงดูดความเข้าใจในระดับลึกซึ้งนี้มาให้เพื่อให้ลูกเป็นที่รักของทั้งมนุษย์เทวดาและสัตว์โลกเมื่อลูกกลายเป็นศูนย์กลางของความรักพลังดึงดูดเงินทองก็จะไหลมาเองโดยธรรมชาติเพราะใครๆก็อยากเข้าใกล้คนที่มีพลังงานเย็นและสว่างแบบนี้แต่ลูกต้องระวังนะเมื่อดวงตาที่3เริ่มเปิดลูกห้ามนำความลับที่ลูกเห็นไปใช้ในทางที่ผิดห้ามไปทักคนอื่นเพื่อเรียกเงินหรือไปทำนายถ่ายทักจนทำให้เขาเดือดร้อนพลังที่ได้มาต้องใช้เพื่อประคองตัวและเกื้อกูลเท่านั้นถ้าลูกเอาไปใช้โอ้อวดหรือแสวงหาผลประโยชน์ทางมิชอบ
รกแมวจะปิดตาลูกทันทีและครั้งนี้มันจะปิดสนิทชนิดที่ว่าลูกจะกลายเป็นคนมืดบอดกว่าคนปกติเสียอีกความรู้สึกอ้างว้างจะเข้ามาแทนที่และโชคลาภที่เคยไหลมาจะหยุดชะงักเหมือนน้ำโดนตัดท่อลูกอยากรู้ไหมว่าเมื่อลูกเริ่มเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นแล้วคนมีบุญที่หลบซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆจะถูกดึงดูดมาหาลูกได้อย่างไรพลังนี้แหละที่จะเปลี่ยนฐานะของลูกจากคนชั้นกลางให้กลายเป็นเศรษฐีที่มีบารมีคำฟ้าในพริบตาแม่เหล็กดึงดูดอุปถัมภ์และบารมีเศรษฐีข้างบ้านเมื่อลูกเริ่มมีญาณอย่างรู้จากการบูชารกแมวแล้วสิ่งที่น่าช็อกลำดับถัดไปคือกฎแห่งแรงดึงดูดจะทำงานอย่างรุนแรงขึ้นลูกจะเริ่มสังเกตเห็นว่าจู่ๆก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจวาสนาซึ่งปกติเขาไม่เคยแลมองคนระดับเรากลับเดินเข้ามาทักทายหรือหยิบยื่นโอกาสทองให้ลูกแบบงงๆคนเหล่านี้คือผู้อุปถัมภ์ที่รกแมวดึงดูดมาให้เพื่อขยายขอบเขตบารมีของลูกคนโบราณเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าช้างเผือกออกจากป่าคือคนเก่งคนดีที่ซ่อนตัวอยู่จะถูกดึงมาเจอกับคนที่มีพลังมงคลสถิตอยู่กับตัวรกแมวมันส่งคลื่นที่เรียกว่าเมตตาหลวงออกไปเป็นวงกว้างใครที่ได้สัมผัสคลื่นนี้จะรู้สึกเอ็นดูลูกเหมือนหลานอยากจะช่วยเหลืออยากจะสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้ายายเคยเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่บ้านยากจนมากแต่เขามีรกแมวที่แม่ให้ไว้และเขาก็เป็นคนดีดูแลแมวจรจัดมาตลอดวันหนึ่งเขานั่งกินข้าวแกงข้างทางปรากฏว่ามหาเศรษฐีที่รถเสียอยู่แถวนั้นเดินเข้ามาคุยด้วยเพียงไม่กี่คำกลับรู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูกจนรับเข้าไปทำงานใหญ่และส่งเสียจนได้เป็นใหญ่เป็นโตนี่คือความน่าตกใจที่คนมักจะมองข้ามเพราะเขามัวแต่รอถูกหวยรางวัลที่ 1แต่เขาไม่รู้เลยว่าโชคลาภจากการอุปถัมภ์นั้นยั่งยืนและมีค่ามหาศาลกว่ามากรกแมวจะค่อยคัดกรองคนที่ไม่ดีออกไปและดึงดูดเฉพาะคนที่จะมาค้ำชูชีวิตลูกให้สูงขึ้นไปอีกระดับแต่ลูกเอ๋ยเมื่อลูกอยู่สูงขึ้นลูกต้องอย่าลืมกำพืชของตัวเองนะความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงและแมวจรจัดต้องคงเดิมหรือยิ่งต้องทำเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นน้ำเลี้ยงให้กับรกแมวที่ลูกบูชาอยู่ความน่าช็อกอีกประการในขั้นนี้คือลูกจะเริ่มมีความสามารถในการเรียกเงินเรียกทองได้ด้วยน้ำเสียงของลูกเองลูกจะสังเกตได้ว่าเวลาลูกพูดอะไรคนจะเชื่อฟังเวลาลูกเจรจาค้าขายลูกค้าจะตกลงง่ายดายอย่างกับต้องมนต์สะกดนั่นไม่ใช่เพราะลูกเก่งอย่างเดียวหรอกนะแต่เป็นเพราะพลังของรกแมวมันแฝงไปกับน้ำคำของลูกทำให้เกิดสิริมงคลที่ริมฝีปากคนโบราณเขาถึงกำชับนักกำชับหนาว่าคนบูชารกแมวห้ามด่าห้ามแช่งและห้ามพูดบทเด็ดขาดเพราะคำพูดของลูกมีพลังจริงและถ้าใช้ในทางที่ผิดมันจะย้อนกลับมาทำลายตัวลูกเองอย่างรวดเร็วแต่ลูกรู้ไหมท่ามกลางกระแสการอุปถัมภ์และเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามานี้ยังมีสิ่งที่น่าช็อกยิ่งกว่ารออยู่นั่นคือการที่รกแมวจะเริ่มสำแดงเดชในการรักษาอาการเจ็บป่วยที่รักษาไม่หายหรือการดึงดูดยาวิเศษมาให้เจ้าของในยามที่ร่างกายอ่อนแอลูกอยากรู้ไหมว่ารกแมวช่วยรักษาคนได้อย่างไรในทางจิตวิญญาณพลังบำบัดจากธรรมชาติและกระแสลมปราณที่เปลี่ยนไปลูกเอ๋ยความน่าช็อกที่คนบูชารกแมวหลายคนไม่ทันสังเกตในช่วงแรกคือเรื่องของสุขภาพและพลังงานชีวิตรกแมวมันมีต้นกำเนิดมาจากสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตในครรภ์มันคือศูนย์รวมของสารอาหารและพลังงานต้นกำเนิดเมื่อลูกนำมาบูชาด้วยจิตที่เมตตารกแมวจะเริ่มแผ่รังสีความร้อนจางๆออกมาซึ่งในทางโบราณเขาเชื่อว่ามันคือพลังธาตุไฟที่บริสุทธิ์พลังนี้แหละลูกที่จะดึงดูดความสดชื่นและช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเจ้าของอย่างที่วิทยาศาสตร์บางครั้งก็หาคำตอบไม่ได้ลูกลองสังเกตดูนะใครที่เคยนอนไม่หลับกระสับกระส่ายหรือฝันร้ายบ่อยๆพอได้รกแมวที่ตากแห้งอย่างถูกวิธีมาวางไว้ใกล้หัวนอนหรือบูชาไว้บนหิ้งในห้องนอนสิ่งแรกที่ลูกจะรู้สึกคือความสงบอย่างประหลาดลูกจะหลับลึกขึ้นหลับสนิทแบบที่ไม่เคยเป็นมานานและในขณะที่ลูกหลับนั่นแหละพลังดึงดูดของรกแมวจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกพลังงานจิตมันจะดูดเอาความเหนื่อยล้าความเครียดและสิ่งอัปมงคลที่ลูกไปเหยียบย่ำมาจากนอกบ้านออกไปแล้วเติมเต็มด้วยกระแสแห่งความเมตตาเข้ามาแทนที่ยายบอกว่าน่าช็อกคืออะไรรู้ไหมมีคนรู้จักของยายคนหนึ่งเขาเจ็บออดแอดปวดหลังปวดเอวรักษาอย่างไรก็ไม่หายหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากแต่มันก็รำคาญใจเหลือเกินพอเขาได้รกแมวมาบูชาและเริ่มทำตามที่ยายสอนคือการสื่อสารกับรกแมวด้วยความรักและกตัญญูต่อแม่แมวจู่ๆเขาก็เกิดนิมิตในฝันว่ามีแมวสีทองมานวดเฟ้นตรงจุดที่ปวดพอตื่นมาความปวดนั้นหายเป็นปลิดทิ้งเหมือนปลิดทิ้งจริงๆลูกเอ๋ยรกแมวมันดึงดูดการเยียวยาจากธรรมชาติมาสู่ร่างกายเรา
เพราะแมวเป็นสัตว์ที่มีพลังในการบำบัดตัวเองสูงมากลูกเคยเห็นไหมเวลาแมวไม่สบายมันจะไปกินหญ้าบางชนิดหรือนอนนิ่งๆเพื่อรับพลังดินพลังน้ำพลังนั่นแหละที่ส่งผ่านมาถึงลูกผ่านทางรกของมันแต่ลูกต้องจำไว้นะว่าพลังบำบัดนี้จะทำงานได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อลูกลดการกินเนื้อสัตว์ในวันพระหรือหมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเพราะเมื่อลูกเพิ่มพลังชีวิตให้สัตว์อื่นรกแมวจะดึงดูดพลังนั้นกลับมาเป็นเกราะป้องกันโรคภัยให้ลูกเป็น2 เท่าความอัศจรรย์นี้มันแผ่ไปถึงคนในครอบครัวด้วยนะถ้าคนในบ้านเจ็บไข้รกแมวจะเริ่มแสดงอาการให้เห็นเช่นสีจะซีดลงหรือมีความชื้นขึ้นมาอย่างผิดปกติเพื่อเตือนให้ลูกรู้ว่าตอนนี้พลังงานในบ้านเริ่มตกลูกต้องรีบทำบุญและล้างบ้านให้สะอาดเพื่อดึงดวงชะตาขึ้นมาใหม่พลังนี้มันแรงขนาดที่ว่าสามารถดึงดูดยาวิเศษมาให้ลูกได้ด้วยนะบางครั้งลูกจะเจอหมอดีโดยบังเอิญหรือมีคนแนะนำสมุนไพรที่ถูกกับโรคของลูกเป๊ะๆนี่แหละคือสิ่งที่ยายเรียกว่าการดึงดูดทางรอดของชีวิตและเมื่อร่างกายลูกแข็งแรงจิตใจลูกเบิกบานสิ่งที่รกแมวจะดึงดูดเข้ามาเป็นลำดับถัดไปคือความสำเร็จที่เกินความคาดหมายในเรื่องที่ลูกเคยถอดใจไปแล้วตอนที่14ปาฏิหาริย์ของที่ตกค้างและการทวงคืนวาสนาที่หายไปพอกายพร้อมใจพร้อมด้วยพลังบำบัดแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าเรื่องสุขภาพคือสิ่งที่ยายเรียกว่าการทวงคืนลูกเอ๋ยในชีวิตเราทุกคนล้วนเคยเสียโอกาสดีๆไปหรือเคยโดนใครบางคนชิงของรักของหวงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความสัมพันธ์พลังดึงดูดของรกแมวในขั้นที่14นี้จะเริ่มทำการดึงของที่เคยเป็นของเรากลับคืนมาหรือดึงดูดสิ่งที่ถูกลืมไปแล้วให้กลับมาสร้างประโยชน์มหาศาลให้เราอีกครั้งความน่าช็อกที่ลูกจะเจอคือจู่ๆลูกจะได้รับโทรศัพท์จากลูกหนี้ที่หายหน้าไปเป็น10 ปีเพื่อเอาเงินมาคืนพร้อมดอกเบี้ยหรืออยู่ดีๆโครงการที่ลูกเคยเสนอไปแล้วโดนตีตกกลับถูกหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่และได้รับอนุมัติอย่างง่ายดายรกแมวมันมีแรงดึงดูดที่เรียกว่าแรงดึงดูดแห่งความยุติธรรมมันจะไปกระตุ้นให้จิตสำนึกของคนที่เคยติดค้างลูกเกิดความกระวนกระวายจนต้องกลับมาจัดการให้ถูกต้องนี่คืออำนาจเมตตาที่ทำให้คนยอมสยบและอยากทำสิ่งดีๆให้ลูกยายเคยเห็นเหตุการณ์ที่น่าทึ่งมากมีโยมคนหนึ่งบูชารกแมวมานานหลายปีวันหนึ่งเขาฝันว่าแมวคาบกุญแจเก่าๆมาวางไว้บนตักพอตื่นมาเขาก็ลองไปรื้อหีบสมบัติของพ่อแม่ที่เก็บไว้ในห้องใต้ดินที่น้ำเคยท่วมปรากฏว่าเขาเจอเอกสารสิทธิที่ดินเก่าที่คิดว่าหายไปแล้วและที่ดินตรงนั้นตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างทางหลวงผ่านพอดีกลายเป็นว่าจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีพันล้านในชั่วข้ามคืนนี่คือการดึงดูดวาสนาเก่าที่ตกค้างให้กลับมาผลิบานในเวลาที่เหมาะสมที่สุดแต่ลูกต้องระวังเรื่องหนึ่งนะเมื่อของเก่ากลับมาความโลภก็มักจะตามมาด้วยถ้ารกแมวดึงทรัพย์ที่เคยหายไปกลับมาให้แล้วลูกห้ามนำทรัพย์นั้นไปใช้ในทางอบายมุขเด็ดขาดเพราะรกแมวมันคือของที่มีศีลมีสัจจะถ้าลูกเอาเงินที่ได้จากปาฏิหาริย์ไปซื้อเหล้ายาปลาปิ้งหรือเที่ยวเตร่เสียคนพลังดึงดูดจะพลิกกลับกลายเป็นแรงผลักทันทีคราวนี้สิ่งที่ลูกมีอยู่เดิมก็จะรักษาไว้ไม่ได้รกแมวจะเริ่มหดตัวเล็กจิ๋วลงจนแทบมองไม่เห็นนั่นคือสัญญาณว่าบุญวาสนาของลูกสิ้นสุดลงแล้วสิ่งที่น่ามหัศจรรย์อีกอย่างคือรกแมวสามารถดึงดูดปัญญาในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยเวลาลูกติดทางตันคิดไม่ออกจะไปทางไหนดีให้ลูกนำรกแมวมาวางบนฝ่ามือแล้วทำใจให้นิ่งเหมือนน้ำในโอ่งแล้วลูกจะพบว่าคำตอบมันจะผุดขึ้นมาเองเหมือนดอกบัวพ้นน้ำปัญหามันจะคลี่คลายไปในทางที่ลูกคาดไม่ถึงเสมอนี่คือการดึงดูดเหตุปัจจัยที่เกื้อหนุนซึ่งคนทั่วไปอาจจะมองเป็นเรื่องโชคดีแต่ยายจะบอกว่ามันคือผลจากแรงดึงดูดของขลังที่ลูกบูชาไว้นั่นเองแต่ลูกรู้ไหมพลังดึงดูดของรกแมวมันยังมีจุดสูงสุดที่ยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองนั่นคือการดึงดูดบารมีธรรมและการเปลี่ยนดวงชะตาจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบถาวรซึ่งในตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องการฝืนดวงด้วยรกแมวให้ฟังเตรียมฟังให้ดีล่ะเพราะเรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตลูกไปตลอดกาลพลิกฟ้าฝืนชะตาและการกำจัดขวากหนามชีวิตมาฟังต่อเถอะลูกเอ๋ยที่ยายเกริ่นไว้เรื่องการฝืนดวงน่ะมันคือขั้นสุดของการบูชารกแมวแล้วนะลูกรู้ไหมว่าคนเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับเส้นชะตาที่บางครั้งมันก็ขีดมาให้เราต้องตกระกำลำบากหรือมีช่วงที่ดวงตกจนมองไม่เห็นทางออกแต่ความน่าช็อกของรกแมวที่พลังแก่กล้าคือ
มันสามารถดึงดูดพลังงานสำรองจากจักรวาลมาเพื่อถมหลุมพรางในดวงชะตาของลูกได้รกแมวไม่ได้เปลี่ยนกรรมที่ลูกทำมาหรอกนะแต่มันช่วยดึงดวงให้ลูกพ้นน้ำได้เร็วขึ้นในยามที่ลูกกำลังจะจมในช่วงที่ใครหลายคนบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีค้าขายซบเซาหรือเจอแต่อุปสรรคขัดขวางแต่คนที่บูชารกแมวด้วยใจบริสุทธิ์กลับดึงดูดข้อยกเว้นมาสู่ชีวิตได้เสมอยายเคยเห็นเจ้าของโรงงานคนหนึ่งที่กำลังจะถูกฟ้องล้มละลายแกมีรกแมวสีทองหม่นๆอยู่ชิ้นหนึ่งแกประคองมาให้ยายดูแล้วถามว่ายังพอมีหวังไหมยายบอกให้แกกลับไปตั้งสติล้างหิ้งบูชาให้สะอาดแล้วอธิษฐานจิตขอแรงเมตตาจากแม่แมวเจ้าของรกนั้นเชื่อไหมลูกไม่ถึงสัปดาห์จู่ๆก็มีนักลงทุนจากต่างถิ่นเดินเข้ามาหาแกเองถึงที่บ้านบอกว่าฝันเห็นแมว3 สีมาบอกทางให้มาช่วยต่อลมหายใจให้ธุรกิจนี้นี่แหละคือการดึงดูดปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือตรรกะความน่าตกใจในขั้นนี้คือรกแมวจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่เรียกว่าลมเปลี่ยนทิศมาสู่ตัวลูกอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคเป็นศัตรูหรือเป็นขวากหนามมันจะถูกพลังเมตตาของรกแมวผลักออกไปอย่างนุ่มนวลคนที่เคยเกลียดลูกจะอยู่ดีๆก็หายไปจากชีวิตหรือไม่ก็เปลี่ยนใจกลับมาเป็นมิตรอย่างน่าเหลือเชื่อรกแมวทำหน้าที่เหมือนเครื่องแยกขยะจิตวิญญาณมันจะคัดเอาแต่คนที่มีศีลเสมอกันเข้ามาและดึงดูดโอกาสที่ตรงกับบุญวาสนาของลูกมาวางไว้ตรงหน้าแบบที่ลูกไม่ต้องเหนื่อยวิ่งหาเหมือนแต่ก่อนแต่ลูกต้องจำไว้นะว่าการฝืนดวงในที่นี้ต้องมาพร้อมกับการสร้างเหตุใหม่ที่ดีด้วยถ้ารกแมวดึงโอกาสมาให้แล้วลูกยังนอนกินบ้านกินเมืองไม่ยอมลุกขึ้นมาสร้างผลงานพลังดึงดูดนั้นก็จะมอดดับลงไปเองเหมือนกองไฟที่ขาดเชื้อรกแมวจะช่วยดึงดูดเฉพาะคนที่สู้และมีเมตตาเท่านั้นยิ่งลูกทำบุญแผ่เมตตาให้เหล่าแมวจรจัดมากเท่าไหร่พลังการฝืนดวงนี้จะยิ่งแรงขึ้นจนไม่มีใครสามารถขวางกั้นความเจริญของลูกได้เลยล่ะสิ่งที่น่าช็อกที่สุดที่ยายอยากจะเตือนไว้คือเมื่อดวงของลูกพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างรวดเร็วลูกจะถูกทดสอบด้วยอัตตาหรือความหลงตัวพองขนถ้าลูกเริ่มคิดว่าเก่งเพราะตัวเองแล้วลืมหัวใจของความเมตตาที่เป็นต้นกำเนิดของรกแมวเมื่อนั้นแหละที่แรงดึงดูดมหาศาลจะกลายเป็นแรงเหวี่ยงที่ทำให้ลูกตกลงมาเจ็บหนักกว่าเดิมดังนั้นจงครองสติให้มั่นในยามที่ชีวิตพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดกลิ่นอายแห่งบ้านมงคลและการดับทุกข์ด้วยความหอมสะอาดลูกเอ๋ยพอชีวิตเราเริ่มดีขึ้นดวงเริ่มพุ่งแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ลูกจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยคือบรรยากาศในบ้านมันจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงบ้านที่มีรกแมวมงคลและมีพลังดึงดูดโชคลาภทำงานอยู่นั้นกลิ่นในบ้านต้องสะอาดและโปร่งเบายายเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าพลังงานลบชอบความอับชื้นความเหม็นและฝุ่นละอองสิ่งเหล่านี้คือตัวขัดขวางแรงดึงดูดของรกแมวที่ร้ายกาจที่สุดความน่าช็อกที่ลูกอาจไม่เคยคิดคือการที่ลูกปล่อยให้บ้านมีกลิ่นอับหรือมีขนสัตว์หมักหมมอยู่ตามซอกมุมมันคือการปิดกั้นโชคลาภไม่ให้เดินเข้าประตูบ้านได้สะดวกลูกหลานหลายคนถามยายว่ายายจ๋าทำไมหนูบูชารกแมวมาตั้งนานแต่โชคลาภไม่เห็นถล่มทลายเหมือนคนอื่นบ้างยายก็มักจะบอกให้เขากลับไปดูที่บ้านสิจ๊ะบ้านลูกมีกลิ่นอับไหมมีขนแมวปลิวว่อนจนหายใจไม่ออกหรือเปล่าแม้เราจะรักสัตว์แค่ไหนแต่ความสะอาดคือจุดกำเนิดของพลังมงคลนะลูกโดยเฉพาะคนสมัยนี้ที่เลี้ยงแมวในบ้านหรือในคอนโดมักจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นใส่แมวกลิ่นปัสสาวะหรือกลิ่นคาวสะสมซึ่งกลิ่นเหล่านี้แหละคือกำแพงหนาที่รกแมวเจาะผ่านไปดึงโชคมาให้ลูกไม่ได้ยายเลยอยากจะแนะนำเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่คนโบราณเขาใช้กันมาคือการใช้ความหอมดับกลิ่นอับเข้าช่วยสมัยก่อนเราใช้น้ำปรุงอบร่ำแต่สมัยนี้ลูกสามารถหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ง่ายขึ้นสิ่งสำคัญคือต้องเป็นสิ่งที่ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนะลูกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติในการสลายโมเลกุลกลิ่นเหม็นให้หายไปจริงๆไม่ใช่แค่เอาความหอมไปกลบไว้มันจะช่วยทำให้อากาศในบ้านบริสุทธิ์เมื่ออากาศสะอาดพลังงานจากรกแมวจะแผ่ซ่านได้ทั่วถึงและดึงดูดความมั่งคั่งให้ไหลเข้ามาได้ทุกทิศทางนอกจากนี้การจัดการเรื่องขนสัตว์และฝุ่นละอองก็สำคัญไม่แพ้กันนะลูกบ้านที่สะอาดสะอ้านไม่มีฝุ่นเกาะตามหิ้งบูชาหรือตามมุมที่แมวนอนจะเป็นบ้านที่ดึงดูดเทวดาได้ดีที่สุดลูกควรหาเครื่องมือที่ช่วยกำจัดฝุ่นและขนสัตว์เลี้ยงได้อย่างหมดจดไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นแรงๆหรือแชมพูอาบน้ำสัตว์เลี้ยงที่ช่วยลดการหลุดร่วงของขนและให้กลิ่นหอมสดชื่น
เมื่อลูกจัดการเรื่องความสะอาดและกลิ่นอับในบ้านได้แล้วลูกจะพบว่ารกแมวของลูกจะเริ่มมีสีที่นวลตาขึ้นและโชคลาภก้อนใหญ่ที่เคยติดแงกอยู่ที่หน้าประตูบ้านจะไหลพุ่งเข้าหาลูกอย่างรวดเร็วจนแทบช็อกเลยล่ะความสะอาดและกลิ่นหอมมงคลนี้เองคือกุศโลบายที่ทำให้เจ้าของบ้านมีจิตใจเบิกบานเมื่อใจลูกไม่หงุดหงิดกับกลิ่นเหม็นหรือบ้านรกลูกก็จะมีสมาธิในการทำงานและการอธิษฐานจิตได้แรงขึ้นนี่คือความลับของการจัดบ้านดึงทรัพย์ที่มีรกแมวเป็นเครื่องพยากรณ์ความสำเร็จและในตอนหน้าที่เป็นตอนเกือบสุดท้ายยายจะเล่าเรื่องการดึงดูดมรดกทางจิตวิญญาณที่จะทำให้ลูกเป็นเศรษฐีไปทุกชาติบนสัมพันธ์ข้ามขอบฟ้าและการดึงดูดกัลยาณมิตรที่แท้จริงลูกเอ๋ยตลอดเส้นทางที่เราคุยกันมาตั้งแต่เรื่องการได้มาของรกแมวการทำพิธีจนถึงปาฏิหาริย์ต่างๆที่เกิดขึ้นความน่าช็อกที่สุดที่ยายเก็บไว้บอกลูกในตอนนี้ก็คือรกแมวไม่ได้ดึงดูดแค่เงินทองหรือชื่อเสียงหรอกนะแต่มันดึงดูดสิ่งที่เรียกว่าบุญสัมพันธ์หรือการดึงเอาคนที่มีศีลเสมอกันมีใจเมตตาเหมือนกันให้โคจรมาเจอกันเพื่อสร้างบารมีร่วมกันลูกสังเกตไหมว่าทำไมโลกนี้กว้างใหญ่แต่ลูกถึงได้มานั่งฟังยายเล่าเรื่องนี้ได้จนถึงปางนี้นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือแรงดึงดูดของความเชื่อและความศรัทธาที่รกแนวนำพาเรามาพบกันแรงดึงดูดนี้มันทรงพลังขนาดที่ว่ามันสามารถทำให้คนที่อยู่ห่างกันคนละซีกโลกแต่ถ้ามีวาสนาต่อกันรกแมวจะดึงดูดเหตุการณ์ให้ต้องมาเจอกันมาเกื้อกูลกันคนโบราณท่านว่ามีของดีต้องมีเพื่อนดีเพราะถ้ามีของดีแล้วอยู่ตัวคนเดียวโชคลาภนั้นก็ไร้ความหมายรกแมวจะดึงดูดกัลยาณมิตรที่จะมาช่วยส่งเสริมให้ลูกเจริญขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมลูกจะได้เจอสังคมใหม่ๆที่มีแต่การแบ่งปันมีแต่คำพูดที่สร้างสรรค์ซึ่งนี่แหละคือขุมทรัพย์ที่แท้จริงที่จะทำให้ลูกมีความสุขอย่างยั่งยืนยายอยากบอกลูกว่าสิ่งที่ยายเล่ามาทั้งหมดนี้จะสำเร็จผลได้ก็ต่อเมื่อลูกรู้จักการแบ่งปันยิ่งลูกได้รับโชคจากรกแมวมามากเท่าไหร่ลูกต้องยิ่งแผ่เมตตาและแบ่งปันความโชคดีนั้นออกไปกว้างๆเหมือนที่ยายมานั่งเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังนี่แหละการบอกต่อเรื่องราวดีๆการแชร์ประสบการณ์ความอัศจรรย์หรือแม้แต่การคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันใต้เสียงของยายนี้มันคือการสร้างบุญสัมพันธ์ต่อกันนะลูกเมื่อลูกส่งต่อพลังงานบวกออกไปพลังนั้นจะย้อนกลับมาดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาลูกกันทวีคูณดังนั้นนะลูกเอ๋ยถ้าลูกฟังยายแล้วรู้สึกใจฟูรู้สึกมีความหวังหรือเคยสัมผัสปาฏิหาริย์แบบนี้มากับตัวอยากเก็บไว้คนเดียวเลยนะจ๊ะยายอยากเชิญชวนให้ลูกๆทุกคนช่วยกันกดติดตามรายการของยายไว้แบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปให้คนที่โลกรักหรือจะมาคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวที่โลกเจอให้ยายและเพื่อนๆฟังก็ได้การทำแบบนี้คือการสร้างบุญกุศลร่วมกันเป็นการต่อสายใยแห่งเมตตาให้แผ่กว้างออกไปและนี่แหละคือวิธีที่ง่ายที่สุดในการปลุกพลังรกแมวในใจของลูกให้สว่างไสวขึ้นมาเพื่อให้เราได้เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นลูกหลานของยายมะลิที่จะก้าวเดินไปสู่ความมั่งคั่งและร่มเย็นด้วยกันตลอดไปและที่สำคัญนะลูกก่อนที่เราจะไปถึงบทสรุปสุดท้ายในตอนหน้ายายอยากให้ลูกตระหนักว่าความโชคดีเริ่มต้นที่บ้านอย่างที่ยายบอกไปในตอนที่แล้วเรื่องความสะอาดและกลิ่นอายมงคลนั้นสำคัญนักหากลูกอยากให้แรงดึงดูดของรกแมวทำได้เต็มที่ลูกต้องดูแลที่อยู่ของสัตว์เลี้ยงให้สะอาดเอี่ยมอยู่เสมอการหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยสลายกลิ่นเหม็นจากสัตว์เลี้ยงอย่างเป็นธรรมชาติหรือน้ำหอมปรับอากาศที่เป็นมิตรต่อจมูกของแมวจะช่วยสร้างบรรยากาศที่เปิดทางให้โชคลาภไหลเวียนได้สะดวกเมื่อบ้านหอมสะอาดใจก็ผ่องใสพลังดึงดูดกัลยาณมิตรและรกทรัพย์จะทำงานอย่างน่าอัศจรรย์ใจที่สุดเลยล่ะลูกบทสรุปแห่งศรัทธาและมรดกที่ไม่มีวันเสื่อมสลายมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะลูกหลานเอ๋ยยายดีใจเหลือเกินที่เห็นลูกฟังมาจนจบเรื่องราวของรกแมวที่ยายเล่ามาทั้งหมด18ตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนเรื่องเหนือธรรมชาติสำหรับบางคนแต่สำหรับยายและคนรุ่นก่อนมันคือกุศโลบายแห่งความรักที่ฝังรากลึกลงในวิถีชีวิตไทยความน่าช็อกที่ลูกได้รับรู้มาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเรียกทรัพย์
การเห็นนิมิตการรอดผลภัยหรือการทวงคืนวาสนาทั้งหมดนั้นแท้จริงแล้วมันสรุปลงที่คำเดียวคือความกตัญญูและเมตตาธรรมลูกเอ๋ยรกแมวเป็นเพียงวัตถุธาตุที่เป็นตัวแทนของสายใยแม่ลูกพลังที่แท้จริงที่ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาลูกไม่ใช่ก้อนเนื้อแห้งนั้นหรอกแต่มันคือจิตใจของลูกที่เปลี่ยนไปต่างหากเมื่อลูกเริ่มบูชารกแมวลูกเริ่มมีความเมตตาต่อสัตว์ลูกเริ่มรักษาศีลเพราะกลัวของเสื่อมลูกเริ่มทำความสะอาดบ้านเพราะอยากให้เทวดามาอยู่ลูกเริ่มมีสติในการคำนวณตัวเลขและโอกาสสิ่งเหล่านี้ต่างหากคือมรดกทางจิตวิญญาณที่รกแมวดึงดูดมาใส่ไว้ในตัวลูกโดยที่ลูกไม่รู้ตัวบทสรุปสุดท้ายที่ยายอยากฝากไว้คืออย่าบูชารกแมวด้วยความโลภเพราะความโลภเป็นพลังงานที่ร้อนและผลักดันสิ่งดีๆออกไปแต่จงบูชาด้วยใจที่เหลือเฟือใจที่รู้สึกว่าเรามีมากพอที่จะแบ่งปันให้แมวจรจัดให้คนยากไร้และให้อภัยศัตรูเมื่อใจลูกกว้างเหมือนมหาสมุทรรกแมวจะดึงดูดน้ำใจและรกทรัพย์จากทุกทิศทางมาเติมเต็มให้ลูกอย่างไม่มีวันหมดสิ้นนี่คือความลับที่แท้จริงที่ทำให้คนรุ่นยายรวยเงียบและมีความสุขอย่างยั่งยืนชีวิตคนเรามันสั้นนะลูกวันหนึ่งร่างกายยายก็ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาแต่เรื่องเล่าและคติธรรมเหล่านี้จะยังคงอยู่คู่กับลูกหลานสืบไปหากวันใดที่ลูกรู้สึกท้อแท้หรือรู้สึกว่าโชคลาภหายไปให้ลูกกลับมาฟังเสียงยายใหม่กลับไปมองที่รกแมวของลูกแล้วถามตัวเองว่าวันนี้เราได้เมตตาใครหรือยังวันนี้เราทำบ้านให้สะอาดน่าอยู่หรือยังถ้าลูกทำได้ตามนี้ยายรับรองว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนพลังดึงดูดของรกแมวจะยังคงทำงานเพื่อลูกเสมอสุดท้ายนี้ยายมะลิขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งความเมตตาธรรมที่ลูกมีต่อสรรพสัตว์จงช่วยดลบันดาลให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังมาจนถึงวินาทีนี้ประสบแต่ความสุขสวัสดิ์คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้มีรกแมวแห่งสติคอยคุ้มครองภัยและมีโชคลาภหลั่งไหลมาเทมาดังน้ำหลากในฤดูฝนขอให้ลูกหลานทุกคนเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นผู้ที่มีแต่คนรักและเทวดาตราหน้าว่าคนดีตลอดไปนะลูกนะหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเดินทางไปไหนก็ให้มีแมวเทพมานำทางสุขกายสบายใจนะลูกหลานยายทุกคนสวัสดีจ้ะ